7สัญญาณเตือนสายตาเอียงที่คุณอาจไม่รู้ตัวเคยมีอาการแบบนี้ไหมมองไม่ชัดปวดหัวตาล้าหลีตาบ่อยๆมองภาพซ้อนหรือเห็นดวงไฟฟุ้ง7สัญญาณเตือนมีอะไรบ้าง 1. เห็นภาพเบลอมีเงาไม่คมชัดภาพบิดเบี้ยวไปจากความจริง 2. ปวดหัวปวดกระบอกตาหรือหัวคิ้วบ่อยๆตาล้า 3. มักหลีตาให้เล็กลงเพื่อเพ่งมองสิ่งของต่างๆ 4. น้ำตาไหลตาสู้แสงไม่ได้ออกแดดแล้วแสบตา 5. เห็นดวงไฟฟุ้งเป็นแฉกๆหรือดาวกระจายโดยเฉพาะตอนกลางคืน 6. ขับรถตอนกลางคืนลำบากกว่าตอนกลางวัน 7. เห็นภาพตัวเลขตัวอักษรหรือสิ่งของมีเงาซ้อนสายตายากแค่ไหนแว่นอินเตอร์สาขามหาชัยเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาช่วยดูแลค่ะ